พุทธวจนะชุดตามรอยธรรมเนื้อแท้ที่ไม่อันตรธานภิกขุทั้งหลายพวกภิกขุบริษัทในกรณีนี้สุตตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนจึงพากันเล่าเรียนไต่ถามทวนถามแก่กันและกันอยู่ว่าข้อนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ในดังนี้ด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ธรรมที่ยังไม่ปรากฏเธอก็ทำให้ปรากฏได้ความสงสัยในธรรมหลายประการที่น่าสงสัยเธอก็บรรเทาลงได้ภิกขุทั้งหลายภิกขุบริษัทเหล่านี้เราเรียกว่าบริษัทที่มีการลุล่วงไปได้ด้วยการสอบถามแก่กันและกันเอาเองหาใช่ด้วยการชี้แจงโดยกระจ่างของบุคคลภายนอกเหล่าอื่นไม่จัดเป็นบริษัทที่เลิศแลผู้ชี้ขุมทรัพย์อานนท์เราไม่พยายามทำกับพวกเธออย่างทนุถนอมเหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่อานนท์เราจะขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุดอานนท์เราจักชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุดผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจักทนอยู่ได้ทรงแสดงเรื่องที่เป็นไปได้ยากเกี่ยวกับพระองค์เองภิกขุทั้งหลายสมมุติว่ามหาปฐพีอันใหญ่หลวงนี้มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันทั้งหมดบุรุษคนหนึ่งทิ้งแอกซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวลงไปในน้ำนั้นลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออกลมทิศเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ลมทิศใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนืออยู่ดังนี้ในน้ำนั้นมีเต่าตัวหนึ่งตาบอดล่วงไปร้อยปีมันจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรจะเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอด100 ปีจะผุดขึ้นมาสักครั้งหนึ่งจะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้นข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้พระเจ้าข้าที่เต่าตาบอดนั้น100 ปีผุดขึ้นเพียงครั้งเดียวจะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้นภิกขุทั้งหลายยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกันที่ใครๆจะพึงได้ความเป็นมนุษย์ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกันที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะเกิดขึ้นในโลกยาก
ที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกันที่ธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองไปทั่วโลกภิกขุทั้งหลายแต่ว่าบัดนี้ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้วตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็บังเกิดขึ้นในโลกแล้วและธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้วภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับแห่งทุกข์นี้หนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ดังนี้พระพุทธเจ้าทั้งในอดีตอนาคตและในปัจจุบันล้วนแต่ตรัสรู้อริยสัจสี่ภิกขุทั้งหลายอรหันตสัมมาสัมพุทธะองค์ใดๆได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงไปแล้วในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างภิกขุทั้งหลายอรหันตสัมมาสัมพุทธะองค์ใดๆจักได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จักได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างภิกขุทั้งหลายแม้อรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้ตรัสรู้ตามเป็นจริงอยู่ในการเป็นปัจจุบันนี้ก็ได้ตรัสรู้อยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงกระทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้พระพุทธองค์ทรงพระนามว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็เพราะได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างเหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือความทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นี้แลความจริงอันประเสริฐสี่อย่างภิกขุทั้งหลายเพราะได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้ตถาคตจึงมีนามอันบัณฑิตกล่าวว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้จงสงเคราะห์ผู้อื่นด้วยการให้รู้อริยสัจภิกขุทั้งหลายพวกเธอเอ็นดูใครและใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟังเขาจะเป็นมิตรก็ตามอมาตย์ก็ตามญาติ
หรือสายโลหิตก็ตาม ชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่นในความจริงอันประเสริฐสี่ประการด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริงความจริงอันประเสริฐสี่ประการอะไรเล่าสี่ประการคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคะกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้อริยสัจสี่โดยสังเขปทรงแสดงด้วยความยึดในขันธ์ห้าภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐมีสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างเหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นห้าอย่างห้าอย่างนั้นอะไรเล่าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณภิกขุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือตัณหาอันใดนี้ที่เป็นเครื่องนำให้มีการเกิดอีกอันประกอบด้วยความกำหนัดเพราะอำนาจแห่งความเพลินมักทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่ตัณหาในกามตัณหาในความมีความเป็นตัณหาในความไม่มีไม่เป็นภิกขุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือความดับสนิทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือของตัณหานั้นความสละลงเสียความสลัดทิ้งไปความปล่อยวางความไม่อาลัยถึงซึ่งตัณหานั่นเองอันใดภิกขุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8นั่นเองได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการงานชอบการเลี้ยงชีพชอบความเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบภิกขุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือความจริงอันประเสริฐสี่อย่างภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์
นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้การรู้อริยสัจสี่ทำให้มีตาสมบูรณ์ภิกขุทั้งหลายบุคคล3 จำพวกนี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก3 จำพวกอย่างไรเล่า3 จำพวกคือคนตาบอดคนมีตาข้างเดียวคนมีตา2 ข้างภิกขุทั้งหลายคนตาบอดเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งและไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลธรรมมีโทษและไม่มีโทษธรรมเลวและธรรมปราณีตธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่งภิกขุทั้งหลายนี้แลคนตาบอดภิกขุทั้งหลายคนมีตาข้างเดียวเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งแต่ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลธรรมมีโทษและไม่มีโทษธรรมเลวและธรรมปราณีตธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่งภิกขุทั้งหลายนี้แลคนมีตาข้างเดียวภิกขุทั้งหลายคนมีตา2 ข้างเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งและมีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลธรรมมีโทษและไม่มีโทษธรรมเลวและธรรมปราณีตธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่งภิกขุทั้งหลายนี้แลคนมีตา2 ข้างภิกขุทั้งหลายภิกขุมีตาสมบูรณ์เป็นอย่างไรเล่าคือภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดแห่งทุกข์นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ภิกขุทั้งหลายนี้แลภิกขุมีตาสมบูรณ์การสนทนากับพระอานนท์เรื่องกัลยาณมิตรมหาราชะครั้งหนึ่งตถาคตพักอยู่ที่นิคมแห่งพวกสากยะชื่อว่านครกะในแคว้นสักกะมหาราชะครั้งนั้นแลภิกขุอานนท์ได้เข้าไปหาตถาคตถึงที่อยู่อภิวาทแล้วนั่งลงณที่ควรมหาราชะภิกขุอานนท์ได้กล่าวคำนี้กับตถาคตว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมีมิตรดีความมีสหายดีความมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีนี้เป็นกึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์พระเจ้าข้าดังนี้มหาราชะเมื่อภิกขุอานนท์ได้กล่าวอย่างนี้แล้วตถาคตได้กล่าวกับเธออย่างนี้ว่าอานนท์เธออย่ากล่าวอย่างนั้นเลยอานนท์ข้อนี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียวคือความมีมิตรดีความมีสหายดีความมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีอานนท์พรหมจรรย์ทั้งสิ้นนั้น
เป็นสิ่งที่ภิกขุผู้มีมิตรดีพึงหวังได้ เมื่อเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีเธอนั้นจักทำอริยมรรคมีองค์8ให้เจริญได้จะกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์8ได้ดังนี้กัลยาณมิตรของพระองค์เองอานนท์ภิกขุผู้ชื่อว่ามีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์8โดยอาการอย่างไรเล่าอานนท์ภิกขุนี้ย่อมเจริญทำให้มากซึ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันน้อมไปเพื่อการสลัดลงอานนท์อย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์8อานนท์ข้อนั้นเธอพึงทราบด้วยปริยายอันนี้เถิดว่าพรหมจรรย์นี้ทั้งหมดนั้นเทียวได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดังนี้อานนท์จริงทีเดียวสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้วย่อมหลุดพ้นจากการเกิดผู้มีความแก่ชราความเจ็บป่วยความตายความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจเป็นธรรมดาครั้นได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้วย่อมหลุดพ้นจากความแก่ชราความเจ็บป่วยความตายความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจอานนท์ข้อนั้นเธอพึงทราบโดยปริยายอันนี้เถิดคือว่าพรหมจรรย์นี้ทั้งหมดนั้นเทียวได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดังนี้